ฝันนะคะมีขนมด้วยค่ะอะไรคะขนมอะไรคะเนี่ยมันคือ มันฝรั่งจริงจัง อ๋อไหนขอดูชัดๆค่ะโอ้นี่หมักฝรั่งชิ้นจังไหมคะ มันยาวสีฟ้า ฝรั่งหนึ่งเหรอคะ อันนี้คือเราจะมันฝรั่งอมไปมันจะเป็นเสียง สีลิ้นเนาะหมักฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นนะคะ เราจะมาเล่นยามาเองมายากลใช่ไหมคะ เริ่มจากของเราสามคนนี้นะคะ ค่ะนี่คะอ๋อเป็นแบบนี้เหรอคะอ๋อเป็นแบบนี้โอเค อันนี้รสโค้กอันนี้รสสตรอเบอรี่ ว้าวไหนลองกินห้ามกินนะคะอมไม่หมดเลยค่ะ กินไม่หมดเลยแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนสีลิ้นเราได้หรือเปล่า โค้กมาก วิ่งเล่นจะแดงแล้วนะคะของฟ้าฟัน ตอนรู้สึก นิดหนึ่งใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะฟ้าฟันแล้วคะอมเข้าไปค่ะไม่ต้องเอาออกมาอุ้ยแดงแล้วค่ะอมเคี้ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแดงเยอะค่ะ เหมือนคนกินเลือดอะอันนี้เหมือนคนไม่ได้ แมว นะเออ ถ้าแบบกินเลือดไม่ได้กินเลือด เคี้ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีลิ้นเรานะคะไหนแลบลิ้นมายาวๆค่ะแลบลิ้นยาวๆว้าวลิ้นดำเลยนะคะนี่ค่ะแลบลิ้นมายาวๆแหมอุ้ยไหนเอาใหม่ค่ะโอ้ยวิแดงแล้วค่ะอุ้ยปากจะดำมันนะคะ ถ้าเราออกมาให้มันโดนปากจะดำมันนะคะงำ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 เงาได้แล้วก่อนคะเย้ ฝรั่งชู ถ้าเรากินแบบฝรั่งเราจะต้องห้ามกลืนนะคะ ต้องทา คายใส่กระดาษนะคะ แล้วเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ ที่หนูเห็นว่าน่าจะไม่คาย ไม่ได้ค่ะ ถ้าใครกลืนออกไปมันจะตายนะคะ แงวแมงวันอยากกินหมักฝรั่งนะคะมันเกาะหน้ามันเลยแล้วค่ะแต่อยากกินหมักฝรั่งเนี่ยใครร้องเพลงเป็นบ้างคะเพลงจีนน่ะที่ป๊าป๊าสอนน่ะร้องว่ายังไงคะอ๋อป๊าป๊าชอบร้อง ดูสิ ว้าวไหนแลบลิ้นค่ะอุ้ยดำจริงค่ะป๊าฝันแลบลิ้นค่ะเอา ยัง ลิ้ ไม่ น หม มา ดเลยนะขอกินอีกรอบนะ แลบลิ้นลงมายาวๆเอาลิ้นลงมายาวๆป๊าฝันแลบลิ้นมายาวๆอะไรก็จะกินอีกรอบนะคะก็จะมารีวิวฝรั่งจริงจังค่ะ ชัดๆหน่อยค่ะอ๋อโอเคหลอดเหมือนอะไรคะ ยาสี สี ฟั ฟ้าน ว้าวโอเคเดี๋ยวลองกินให้ดูสิคะ กินเยอะๆสิมันจะบอกลูกโป่งเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะอันนี้รสอะไรคะรสองุ่น องุ่น เพราะว่ามันเป็นสีม่วงนะคะ นี่เราจะต้องกินเมื่อวันผ่านซื้อจากสนามของสงกินลองชิมลองกินไปแล้วอ่ะกินแค่นิดเดียวเองอ่ะ ก็เร็วๆสิคะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้เป็นสีแบบใสไข่ๆสีครีมๆนะคะ
ยวงำอ่างามป้าฝันพูดสิคะบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมเอาเฮ้ยอย่าลืมเลยครับเพลินๆกินทำไมจะอ้วกคะก็เนี่ยชอบร้องตอนกินหมากฝรั่งไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย